Cooking ค่ะวันนี้มีเมนูที่มีคุณค่าจากโปรตีนเพื่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยอย่างฟักทองผัดไข่มาฝากนอกจากมีโปรตีนแล้วนะคะเมนูนี้ยังอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนจากฟักทองอีกด้วยดีต่อสายตาแล้วก็ดีต่อการเจริญเติบโตของลูกน้อยแน่นอนค่ะไปดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยผัดกระเทียมในน้ำมันพืชให้หอมก่อนนะคะจากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปค่ะผัดจนกว่าไข่จะสุกพอไข่สุกดีแล้วนะคะก็ใส่ฟักทองลงไปผัดได้เลยค่ะขั้นตอนนี้สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปได้นะคะเพื่อให้ฟักทองสุกเร็วขึ้นนั่นเองค่ะพอฟักทองสุกดีแล้วนะคะก็ปรุงรสค่ะผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งก็พร้อมเสิร์ฟป้อนหนูน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูอาหารสำหรับลูกน้อยทุกช่วงวัยนะคะได้ใน Mums Cooking กด Subscribe Kids Kitchen เอาไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งอัปเดตคลิปกันด้วยนะคะ